สนุกสนานกันมากเลยค่ะลองเข้ามาดูกันนะคะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น2ค่ะ